นเหรอชวนฉันทำไมเนี่ยไม่ตอบเป็นอ่ะใช่สกอร์เมียเลยนะสกอร์เมียมาฟัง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 เฮ้อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มีอะไรน่าขำกันครับพี่น้องครับ พี่โอ๊ตนี่นะ รุ่นพี่พวกเรานี่เอานี่มีชื่อเสียงไง คุยอะไรกันเหรอครับพี่น้องครับขอผมฟังด้วย จะ ค โกนไป รั ไหม บ พี่เขาสลบเลยดิ ใช่แบบนี้ฉันกำลังพี่เอิร์ธเอาไปเลยนะเอาไปเลยใช่พี่หนู ใจเย็นไอ้หนุ่ม พี่เอิร์ธนี่มันขินพวกผม มาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังนะ จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจังเอ้ยจิกเต้นเลยอ๋อ จิกไปเลยเพื่อนเอาช่วยกันเชียร์จิกเลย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  ทำอะไรกันเลยครับพี่น้องครับ จิกเลย เดี๋ยวทำให้พี่เหรอรู้สึกสบายจังเลยอ่ะ จิกเลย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  นิดเดียวเอง จิกเลยจิกเลยจิกเลยเฮ้ยดูนี่สิพี่ก้อนสแลช อ๋อโอ้ขนนกโอ้ยสวยจังเลยมันช่างมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างนี้เนี่ยอะไรอ่ะเอาใบไม้หน่อยไหมเพื่อนโอ้ขอปิดตาก่อนนะครับ